พี่น้องเลยหลังจากที่พักเที่ยงแล้วน้องเพิ่นกำลังผสมปูนพี่น้องเลยทางมาวัดก็ได้ไปบ่อนที่มันมีสัญญาณพี่น้องเลยก็เลยกลับเข้ามาอีกรอบมาเบิ่งน้องเพิ่นก่อยสบายดีน้องดาวโอ้ก่อยจักชอบนี่เครื่องชอบอย่ามันบ่มันโอ้ยันบ่เบิ่นเมื่อยบ่ โดย เอากินน้ำเย็นก่อน อืมมาไว้ก่อนบ่บัดนี้ โดยมาจังไดจัง โอ้พอบ่น้ำนี่คือน้อยแท้นี่ ข้างพออันเฮาผสมกันพอสิอีกใส่หลายกันมันสิเหลวที่โตบ่ได้จบขยันนะลิพี่น้องเอ้ยเมื่อยครับคิดว่ามีน้ำโอ้มาแล้วกับเจ้าบ่ได้ไปลิ้นเขาบ่เป็นเห็นวัยรุ่นลายขนาด บ่ได้ไปลิ้นอยู่จักเข้าไปลิ้นข้างในคือ ไปลิ้นอยู่ด้านมันเป็นแบบหลังน้ำรถภายในรถบ่ โดยทั้งเหนือเห็นวัยรุ่นเต็มทางดำหนึ่งแล้วป๊าแต่ว่าเขาไปใช้เลยถามคนหินทางว่าเขาไปทางบ้านปลาไหลโดยคนไปลิ้นหลายแล้วน้องบ่ได้ไปดอกเห็นเรียกเนาะโดยเจ้ากับเมื่อว่างๆก็ไปพอบ่เหงาเห็นว่าก็ได้เฮ็ดแต่เรียกอะไรผมมีมือกล้องพี่น้องครับนี่น้องเพิ่นก็ได้คนบล็อกมาไว้มันเปียกมันบ่แตกง่ายวะโดยพี่น้องนี่ละหมู่เพื่อนไปเล่นเต็มอยู่พี่น้องแต่ว่าทางน้องดาวโบไปมาเนี่ยโตโพน้องดาวอยู่เฮ็ดเรียกผู้เดียวมืดมือมึงคุณนะโอ้เทเลยนะพี่น้อยเหมือนบอกไปนะพี่น้อยทางบอกว่าผมมีมือกล้องก็ได้เล่นนี่กับน้องดาวมันขูดออกครับขี้เมียนมาขูดกับพี่น้องถ้าจะเอาอย่างขูดน้องดาวล่างแบบนี้ตัวนี้เกี่ยวกันนั่นเองเขาเป็นโบสะอาดนี่มันติดเนาะ
ล้างตัวนี้ออกก่อนเนาะเขาบ่ได้มาชวนเจ้าบ่ ส่วนอยู่ ไปรุ่นนะ โดย มาชวนอยู่แต่บ่ไป โดย พวกนั้นได้มาปูนี้เนาะ ปูนกับปูใบ ไปกันเลย โดย บ่มีเงินเนาะได้ใช้เงินนะครับไปก็ได้ ปูน ไปเล่นกับมือเพื่อนก็ได้ จะเห็นอันนึงแล้วก็จะเห็นม้วนรูดไปตรงนั้น เห็นอันน้องอันนั้นนะน้องอยู่บ้านอันบ้านพุ่นนะบ้านตุ่มบ่ โดย น้องหยังก็ จ๋าบอก น้องจ๋าเห็นน้องจ๋าตายชวนกับเพิ่นยิ้มใช่จ้ะรถถึงเหมือน9,000นี่แหละนี่ย้อนลิ้นตัวนี้ก่อนบ่เจ้าสิอันนั้นสิเฮ็ดอันทั้งไหนนี่สิก็พังนี้หรือพังนั้น ก่อเรียนนะ เหลี่ยมไหน น้องก่อเรียนตัวนี้ แม่นบ่น้องดาว โดย สูตรนั้นบ่ แล้วแต่เขาจะก่อเรียนอะไรก็ได้ เอ่อ ถ้าเขาจะก่อกลางก็ได้ อย่างเงี้ยเนาะ โดยว่าก่อเรียนเพราะว่าเขาก่อขึ้นมันดีต่อไอ้กระปูต้องเพิ่งมันจะติดกระปูเลย อ๋อ พอไม้มันอยู่เรียนเลย อ่าต้องขออภัยในภาพพี่น้องเลยบละเอียดไปได้ตั้งไว้วางเก้า ตัวนี้ได้ซีก่อนบ่เนี่ย โดยต้องซีก่อน ตัวที่ก่อตัวนี้เจะก่อตัวนั้นเด้อ โดย ก็คนละพาไปกับบ่ได้เคยเฮ็ดปานใดได้กระปูนบ่ได้ถนัดปานใดนะมันเกี่ยวกับไม้แม่นอยู่ ผูกเพื่อเอาเสือกมาเน่งผูกเส้นกันวะเนี่ย โดย เออมันเป็นเทคนิคพี่น้องเลย
นี่ล่ะพี่น้องน้องดาวหมู่เพิ่นไปลิ้นแต่เพิ่นบ่ยอมไปโอ้บัดนี้อันนั้นน่ะสูดขึ้นเลย โดย สบายเนาะ เอาไปซื้อขึ้นแถวได้บ่ได้ สูดไล่ไปเรื่อย โดย ๆตัวนั้นก็ไปเฮ็ดให้อ้ายน่ะแม่ซะ อ้ายเฮ็ดบ่ได้เป็นได้แบบน่ะนั่งก่อขึ้นเทียงกันนี่เนาะ โดย นี่ล่ะพี่น้องสุดยอดเลยรุ่นหมู่มาชวนไปลิ้นบ่ยอมไป แต่ว่ามันนี่มันเป็นมื้อบุญเดือน9คนก็ไปหลายเนาะ โดย มันจะว่ามื้ออื่นบ่แซนซื้อลวดมากับเทประกอบอันนั่นเนาะ ยังบ่ได้เทของอื่นเพราะว่า ก่อน ต้องโจติดบานเนาะ โดย นี่ล่ะพี่น้องน้องดาวเพิ่นตัวสูงยื้อมัดใส่คือเลยก็ได้บ่ยากในการมัด เอ้ามันเป็นอะไรนี่มันโปรแล้วนี่ปะ โดย ในเสาโกนกลางเขาใส่โบเต็มตั้งแต่ทำอิฐนั่นเสาโกนกลางเขาใส่โบเต็มตั้งแต่ทำอิฐนะบ่ นี่พี่น้องให้น้องเป็นหนึ่งเพียโอ้มือหนาต้องเอามือกล้องมานำพี่น้องเอ้ยมันอย่าเฮ็ดหยังกับเฮ็ดบ่ได้นั่นอยู่น้องดาวเสียมเจาะอันนั้นครับบริมีติเสียมมันล้นปูนนะมียากได้เอาล้นบัวแม่นอันนั้นเนาะตัวรถเนี่ยเสียงฟังแล้วตัวได้ยังไงวะ เ
วันดีวะเนาะดีแล้วเพื่อเอาก่อนนานแล้วเนาะเรื่องนะเชื่อมันถึงเล็กได้เห็นอะไร มันจากเล็กเขาก็เอาไปทั้งขาเอาเงียงไปขาเอาแม่กระวิด เอ่อเสาเล็กเสาน้อยแบบนี้เขาสิบใช้ใหญ่แล้วเนาะ โดย เรือซัดออกไปขล้นปูนน้อยเดียวกินนี่ ป่านนั้นสิสาบผู้เดียวตายน้องดาวเนาะเมื่อย ทำสมุดก่อแล้วสิให้ทราบพร้อมเลย โดย สำคัญเล็กใช้เหมือนเนาะตัวนี้ได้บุจอบวะ เขาก่อนก็สองก้อน เ
สารละครอ๊บนี่เด้เอาอืมเป็นหลักสูตรมันบ่จ้างให้ล่มกับบ่ล่มบัดนี้เนาะ โดย นี่ละพี่น้องเริ่มก่อแล้วบาทหนึ่งเอาพี่น้องก่อแล้วจังสิทายให้เบิ่งเด้อบาทนี่ผมก่อจังสิทายให้เบิ่งอีก